ลมลมแรงมากกับวันนี้เลยนู้นในทะเลข้าวหมดครับแต่กับคืนเตะข้าวหมดเลยนะเลยลมมาทางทิศตะวันออกกับวันนี้น้ำในทะเลคืนเตะข้าวหมดเลยครับเลยนะเตะข้าวหมด